ดีครับมาพบกับ Legend Whisker อีกเช่นเคยนะครับสำหรับฉากการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเมื่อสักครู่นะครับผมใช้กรอกนะครับซึ่งได้เพิ่ม extend ฟังก์ชันขึ้นมานะครับทำให้คลิปธรรมดาสามารถยืดออกไปได้ถึง30วินาทีโดยจะยืดออกไปคลิปละ6วินาทีและวิธีใช้ก็ง่ายมากๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูวิธีการเลยครับก่อนอื่นผมจะ Copy พร้อมที่ผมต้องการลงไปนั่นก็คือสาวน้อยจะใส่กระเทียมและผักชีลงไปในเครื่องปั่นนะครับส่วนนี้ก็คือรูปอ้างอิงที่ผมจะใช้นะครับจากนั้นก็ไปที่กรอกเลยครับไปที่ Imagine กดลงไปแล้วครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ Setting เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือว่าถึงแม้ว่าผมจะกด Setting นะครับแล้วก็ไม่ให้ Behavior นะครับทำการออโต้เจนวิดีโอเองนะครับถึงแม้ผมจะปิดไปแบบนี้นะครับแต่เขาก็จะเจนทันทีนะครับถ้าเกิดเราอัปโหลดรูปภาพไปดังนั้นนะครับให้เพจพร้อมลงไปก่อนครับในครั้งแรกตรงนี้ผมจะใส่ไปด้วยนะครับว่า no music ผมไม่ต้องการ music นะครับแล้วเราถึงค่อยนะครับอัปโหลดรูปภาพลงไปทีหลังนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเครดิตไปฟรีๆนะครับตรงนี้ผมจะเพิ่มไปด้วยว่าภาพนิ้วมือเรียวทำอะไรนะครับเพราะว่าเราจะโฟกัสที่การทำน้ำจิ้มซีฟู้ดโอเคครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็อัปโหลดรูปภาพเลยครับเรียบร้อยครับเห็นไหมครับว่าเขาเจนทันทีเลยนะครับถึงแม้ว่าผมจะกดไม่ให้เขาเจนก่อนนะครับไม่ให้ออโต้เจนแต่ว่าการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยส่งผลให้เขาออโต้เจนหมดเลยนะครับเพราะนั้นเราต้องใส่พร้อมก่อนนะครับเฉพาะคลิปแรกก็ได้นะครับนี่ครับรูปแรกก็ได้แบบนี้เอาละครับส่วนของฟังก์ชันการ extend นะครับเราต้องไปกดที่จุด3จุดนี้นะครับแล้วกด extend video ทีนี้ในการ extend นะครับเราสามารถที่จะเลือกเฟรมที่เราจะ extend ได้นะครับก็คือตอนนี้ผมจะเลือกทั้งหมดเลยก็คือเฟรมสุดท้ายเลยนะครับของคลิปแรกคือเราจะเลือกจากตรงไหนก็ได้นะครับแต่ในกรณีผมจะเอาเฟรมสุดท้ายเลยและวิธีการนะครับถ้าเรากด10 second คือเราต้องจ่ายเงินนะครับมันจะเป็นซูเปอร์กล็อกแต่ถ้าเกิดฟรีก็ได้6 second นะครับที่เราจะ extend จากนั้นนะครับเราก็ไปเอาพร้อมต่อไปเลยครับที่เราต้องการซึ่งก็คือตรงนี้นะครับนี่นะครับสาวน้อยก็จะเพิ่มปาล์มชูการ์ก็คือน้ำตาลนะครับแล้วก็ใส่ฟิชซอสลงไปนะแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปโอเคครับผมก็ Copy ไปเลยนะครับแล้วจากนั้นก็ง่ายมากๆครับเราก็แค่ใส่พร้อมลงไปครับแล้วก็กดเจนเลยครับเห็นไหมครับคลิปต่อมาซึ่งต่อเนื่องกับคลิปเดิมเลยนะครับก็จะมีการใส่น้ำปลาลงไปใส่น้ำมะนาวลงไปใส่เกลือลงไปนะครับขั้นตอนต่อมาผมก็จะไปก๊อปพร้อมต่อไปเลยนะครับซึ่งก็คือเป็นการปิดเครื่องปั่นนะครับแล้วก็จะมีการปั่นส่วนผสมต่างๆในเครื่องปั่นนะผมก็ก๊อปไปเลยครับจากนั้นก็ไปที่กรอกครับผมจะเลือก extend แล้วก็เลือกลากทั้งหมดนะครับมาที่เฟรมสุดท้ายเลยแล้วก็ใส่พร้อมต่อมาลงไปเลยนะครับจากนั้นก็กดเจนเลยครับนี่นะครับโอเคครับได้มาแล้วนี่ก็ปั่นนะครับอ้าวแต่ปรากฏว่าสาวน้อยเนี่ยไม่ปิดฝาเลยแบบนี้ไม่ถูกต้องทีนี้เราก็ต้องทำใหม่นะครับทีนี้จะทำใหม่จะทำยังไงวิธีการก็ไม่ยากเลยครับที่พร้อมเดิมที่เรา extend ไม่ต้องไปทำอะไรครับเราก็เพิ่มลงไปเลยครับผมจะให้สาวน้อยปิดฝาเครื่องปั่นก่อนนะครับนี่ก็คือวิธีการแก้นะครับซึ่งกล็อกก็เข้าใจเองนะครับคือเราไม่ต้องไปทำเริ่มใหม่แต่ต้นนะครับตรงนี้เขาก็จะฉายให้เราดูเลยนะครับตั้งแต่คลิปแรกนะครับต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆนะครับจนถึงคลิปที่เราให้เขา extend นะครับนี่ครับสาวน้อยปิดฝาแล้วถูกต้องนะครับทีนี้ก็เป็นฉากต่อไปเลยนะครับผมก็จะเอาพร้อมต่อไปก็คือเมื่อปิดฝาแล้วปั่นแล้วก็จะต้องเทน้ำจิ้มนะครับลงใส่ถ้วยโอเคนะครับทีนี้เราก็เพิ่มไปเลยครับกดที่3จุดเหมือนเดิม extend video ครับ
แล้วก็ลากไปจนสุดนะครับแล้วก็ใส่พร้อมสุดท้ายนี้ลงไปโอเคขอแอดหน่อยครับ no music ได้แล้วครับนี่นะครับหลังปั่นก็จะมีการเทลงถ้วยน้ำจิ้มเป็นอันเสร็จกระบวนการนะครับแต่ผมก็อยากจะ extend ฉากนี้ออกไปนะครับเพื่อให้ใช้เต็มศักยภาพเลยก็คือ30วินาทีใช่ไหมครับอันนี้นะครับผมก็จะใส่พร้อมนี้ลงไปอีกกลับมาที่กรอกครับก็กด extend เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเพื่อนๆจะไม่เอาเฟรมสุดท้ายก็ได้นะจะเอาเฟรมไหนก็ได้นะครับที่เพื่อนๆคิดว่าจะ extend ต่อจากตรงนั้นนะครับก็เป็นฟังก์ชันที่ทำให้เราทำงานสะดวกมากขึ้นนะครับนี่นะครับก็คือผลลัพธ์นะครับที่ได้เป็นยังไงบ้างครับกับการอัปเดตของ Grok ตอนนี้มี Extend วิดีโอแล้วนะครับก็สะดวกสบายขึ้นมากจริงๆต่อไปนะครับผมก็คาดการว่า Grok อาจจะมี Omni Reference ก็ได้นะครับซึ่งช่วยล็อกตัวละครให้เหมือนเดิมถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ Grok จะเป็นขวัญใจมหาชนเลยนะครับและ Grok ที่มีฟังก์ชัน Extend นี้นะครับผมก็ได้ใช้กับงานการ์ตูนสไตล์ Ghibli Cozy Escape นะครับถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็สามารถดูได้ที่ผมแปะไว้ที่ End Scene เลยนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Legend Whisker ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ